ครับก็วันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับดังที่ทราบก็บอกไปถึงผลแล้วกันนะครับคณะกรรมการได้ให้ความเห็นชอบเพื่อเสนอครม.ในวีคถัดไปเนี่ยที่จะถึงเนี่ยนะครับก็แปลว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยก็จะเสนอครม.ในอังคารหน้าอย่างไรก็ดีนะครับอยากจะเรียนให้ทราบว่าเราเสนออะไรด้วยหลักเกณฑ์อะไรแล้วก็ผลเป็นอย่างไรนะฮะผลลัพธ์ที่เราคาดไว้เป็นยังไงแล้วก็เราจะต้องทำอะไรบ้างก็จากการที่เราทำเนี่ยนะครับเราก็มาลองดูว่าที่เรากระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์เพราะว่ามันเกิดสถานการณ์โลกมันเปลี่ยนวันนี้ค่อนข้างจะแน่ชัดแล้วว่าเศรษฐกิจน่าจะได้รับผลกระทบดังนั้นรัฐบาลจึงมีแผนในการที่จะใช้งบตัวนี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเสริมศักยภาพของการขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทยนะครับที่จะสามารถทั้งระยะสั้นระยะยาวดังนั้นสิ่งที่ทำมาเนี่ยนะครับก็มอบหมายคณะประธานอนุก็คือผมเนี่ยนะครับพร้อมคณะกรรมการเนี่ยลงไปช่วยดูในการทำนี้เราก็ตั้งคณะทำงานเพื่อกันกรองโดยวิธีกันกรองก็คงจะทราบนะครับว่าโครงการทั้งหมดเนี่ยก็ได้มาจากผู้ที่ประสงค์ที่จะทำโครงการเหล่านี้อย่างไรก็ดีเราได้ให้ไปหมดแล้วฮะเกณฑ์ของโครงการที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นอย่างไรมีหลักเกณฑ์อยู่8ข้อแล้วเราก็บอกเลยว่าอันนี้เป็นงบกลางงบกลางจะต้องมีกติกาของการใช้ยังไงต้องเป็นไปตามระเบียบของงบประมาณอย่างไรนะครับและอะไรที่ไม่ควรจะทำโครงการประเภทไหนไม่ควรจะทำเพราะเราต้องการให้เกิดการจ้างงานนะครับดังนั้นวันนี้เมื่อทำมาแล้วก็แปลว่าอะไรครับผู้ของงบประมาณเนี่ยเขารับทราบและโครงการเหล่านี้เนี่ยที่เราสามารถได้รับมาอย่างรวดเร็วเพราะมันไม่ใช่เป็นโครงการที่เขาเพิ่งคิดจริงๆโครงการเหล่านี้เป็นโครงการที่เขาคิดมานานแล้วทุกคนในแต่ละหน่วยงานเนี่ยเขามีโครงการที่เขาอยากจะทำพวกนี้แต่ยังไม่ได้เวลาหรือจังหวะที่จะทำดังนั้นเราจึงได้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะครับมันไม่ใช่3 วัน 5 วันเป็นโครงการที่มีอยู่แล้วแล้วก็มีบางอันก็ได้จากการที่สำรวจแล้วก็ดูเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็เลยเสนอขึ้นมาอย่างไรก็ดีนะครับวันนี้ใน157,000 ล้านเนี่ยเราเสนอด้วยความระมัดระวังเพราะว่าวิธีการก็คือคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยได้เรียกมีการประชุมนะครับแต่ละหน่วยงานเช่นหน่วยงานทำเรื่องโครงสร้างเรื่องน้ำนะประชุมกันยาวเหยียดเลย1 วันโครงการเรื่องคมนาคม1 วันโครงการเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอื่นๆนะครับประชุมกันหลายวันเลยแล้วก็มีให้ข้อสังเกตว่าอะไรควรจะทำไม่ควรจะทำในที่สุดก็กรองมาได้ประมาณสัก110,000 กว่าล้านเราไม่ได้ใช้หมดนะครับเพราะเรามีนโยบายว่าอะไรที่ใช้เนี่ยต้องคุ้มค่าจริงๆนะครับอย่างไรก็ตามในการที่ทำอันนี้นะครับในคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยได้ให้ความเห็นชอบแล้วเพราะเห็นว่า1หน้าตาที่ออกมาหลังจากที่เราดูแล้วเนี่ยมันมีการกระจายการลงทุนเนี่ยทั่วประเทศนะครอบคลุมไปในรายจังหวัดเกือบทุกจังหวัดนะครับแล้วก็เกือบทุกอำเภอด้วยเมื่อมองไปแล้วอันที่2นะครับการกระจายเงินลงทุนอันนี้เนี่ยเมื่อเราเอามาหยิบมาใส่ไม่ใช่ว่าดูผลลัพธ์ของมันก็ออกมาเป็นว่าจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวต่ำก็จะได้แบ่งสัดส่วนของเงินที่ได้ไปเนี่ยในอัตราที่สูงกว่านะฮะจังหวัดที่มีรายได้ที่สูงเช่นกรุงเทพระยองเนี่ยนะฮะได้เงินไปแล้วเมื่อเทียบกับขนาดของรายได้แล้วเขาได้น้อยมากเป็นจุดเท่านั้นเองแต่ถ้าในจังหวัดที่มีรายได้ต่อหัวน้อยนะครับก็จะได้สัดส่วนของเงินที่ได้เข้าไปเยอะก็จะแปลว่าตรงวัตถุประสงค์ของเราด้วยนะครับแล้วก็เราดูเรื่องการจ้างงานว่าจ้างงานเยอะไหมเท่าที่ดูนะครับการจ้างงานเนี่ยมีจำนวนเป็นหลักหลายล้านคนนะครับถ้าผมจับตัวเลขไม่ผิดน่าจะประมาณสัก6-7 ล้านคนนะครับแล้วก็ในการจ้างงานเราก็ประเมินดูแล้วจากที่เขาส่งแผนขึ้นมาว่าเป็นค่าจ้างเท่าไหร่ค่าจ้างก็อยู่ตกประมาณ 30% ของที่เราอนุมัติไปก็คงเดาตัวเลขได้ประมาณ 30,000 ล้านขึ้นอันนี้ครับพอคณะกรรมการชุดใหญ่ได้ดูแล้วนะครับก็เห็นว่าทุกอย่างนี้ก็ได้กลั่นกรองมาเป็นไปตามหลักวัตถุประสงค์ที่ให้มาก็เลยได้ให้ความเห็นชอบอย่างไรก็ดีนะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้กำชับอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งหมดนี้ให้ไปดูทำให้อย่างให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งบประมาณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการที่ขอนะครับแล้วก็ได้มีการกำชับอีกว่าในช่วงที่ทำงานเนี่ยขอให้นึกถึง3 เรื่องนะครับขอให้ทั้งหมดเนี่ยมั่นใจว่าเดินไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วก็อยากให้เจ้ากระทรวงต้นสังกัดนะซึ่งมีหน่วยงานผู้ขอรับงบประมาณอยู่เนี่ยขอให้กำกับอย่างใกล้ชิด
ในกรณีที่เจออะไรที่คิดว่ามันไม่ใช่ หรือมีสิ่งที่คิดว่าต้องการมันไม่ตรงตามวัตถุประสงค์ก็ขอให้ติดต่อขึ้นมาเลยนะครับแจ้งขึ้นมาเลยนะครับเพื่อจะอาจจะไม่ใช้งบนั้นหรือระงับไปเลยก็ยังได้อีกอันนึงก็คือเรื่องหลังจากชุดนี้แล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งเขาเรียกอนุกำกับติดตามนะครับประเมินผลชุดนี้เราจะแต่งตั้งแล้วก็ขอให้มีการเขาเรียกว่าคล้ายๆกับว่าตรวจทานออดิตไปนะครับเพื่อจะให้โครงการนี้บรรลุซึ่งความสำเร็จจริงๆอันนี้ก็เป็นคำกำชับจากคณะกรรมการชุดนี้ครับก็จริงๆเหลืออีกก้อนหนึ่งคงจะเห็นว่าเรามีอยู่อีกก้อนหนึ่งก็คือมาจากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ชุมชนเนี่ยนะครับที่เสนอขึ้นมาเนื่องจากจำนวนนี้เรามามองเห็นว่าที่เสนอขึ้นมาเนี่ยเป็นโครงการที่เราดูแล้วตรวจเบื้องต้นนะครับคณะกรรมการเขาตรวจเบื้องต้นแล้วอาจจะไปไม่ได้ผ่านรัฐมนตรีต้นสังกัดขึ้นมาก็ได้เพราะส่งเข้ามาโดยตรงมีบางอันก็อาจจะไปซ้ำซ้อนกับเรื่องอื่นที่เคยทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะขอวันนี้จะขอเอาขึ้นมาดูอีกครั้งหนึ่งดูกับคนที่ขอโครงประมาณจะเรียกประชุมอีกครั้งหนึ่งนะครับมียอดทั้งหมด 60,000 กว่าล้านดูซิว่ามีอะไรบ้างที่ตกหล่นและเราสมควรที่จะทำให้มันมีการลงทุนก็จะดูอีกครั้งหนึ่งในกรณีที่ดูไปแล้วถ้าถามว่าเหลือก็ไม่เป็นไรนะครับเวลามันเหลือเนี่ยเราก็จะเลือกใช้ที่มันมีคุณค่าจริงถ้าเหลือเนี่ยก็คือสมมติมันไปใช้งบอย่างอื่นก็ได้ข้อที่หนึ่งในกรณีที่ไม่ได้ใช้มันก็ดีนะครับก็แปลว่าทำให้รัฐบาลกู้หนี้น้อยลงนะครับถ้ามันใช้ที่สำคัญและจำเป็นก็ควรใช้ถ้ามันจะเหลือจริงๆก็ไม่เป็นไรครับก็ปกติแล้ว60,000เนี่ยมันก็น่าจะได้ไม่ถึงเพราะว่าของเดิมเนี่ยที่คำขอ 60,000ครับคำขอ 60,000ของเดิมเนี่ยที่ได้ 1.1 เนี่ยคำขอ 300,000 กว่าล้านเหลือไม่ถึง1 ใน 3เลยนะครับอ๋อน้ำกับโครงการน้ำกับคมนาคมเนี่ยครับ2ตัวเป็นตัวใหญ่รวมแล้ว70%กว่าเป็นท่องเที่ยวสัก10%นะครับแล้วที่เหลือเป็นเรื่องอื่นๆนะเรื่องวิกฤตทำเนี่ยครับเราก็จะมีมาตรการทางส่งเข้ามาตรการทางการเงินเพื่อช่วยเหลือมีมาตรการเรื่องการศึกษาบ้างนะครับต่างๆเหล่านี้แต่ส่วนใหญ่อยู่ที่น้ำและคมนาคมแต่ถ้าเราวิเคราะห์ดูให้ดีนะครับในน้ำเนี่ยมันจะไม่ได้ลงคำว่าน้ำเนี่ยมันจะไปทุกจุดเลยเพราะมันจะเป็นน้ำเพื่อการบริโภคนะครับอันนี้ก็ส่วนหนึ่งนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้ำเพื่อกันให้มันไม่ให้มันท่วมนะครับเพราะมันมีการปัญหาการท่วมต้องซ่อมแซมเลยนั้นอีกส่วนหนึ่งเป็นปัญหาเพื่อส่งน้ำเข้าเกษตรโดยตรงเพราะนั้นมันก็มี 4-5 วัตถุประสงค์นะครับในการทำเหล่านี้เพราะนั้นก็เมื่อเป็นน้ำมันก็ถูกต้องแล้วนะครับมันก็จะไปที่ส่วนใหญ่ส่วนคมนาคมเนี่ยหลักๆของมันก็คือดูเรื่องถนนเข้าไปนะครับที่เราจำเป็นต้องทำและวัตถุประสงค์ก็คือเชื่อมเมืองเอกสู่เมืองรองเพื่อไปสู่การท่องเที่ยววัตถุประสงค์อันที่2ก็คือดูเรื่องเซฟตี้นะครับถนนบางส่วนเนี่ยมีความปลอดภัยที่เราจะต้องปรับปรุงบางส่วนเนี่ยมันชำรุดไปแล้วนะที่ผ่านมาแล้วมันถึงแม้จะไม่ถึงระยะซ่อมแล้วมันชำรุดมากจนปลอดอันตรายเนี่ยเราก็ให้จัดทำได้อย่างนี้เป็นต้นโครงการเหล่านี้มันจะช่วยปรับปรุงค่าผลิตเราในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวก็อย่างที่บอกนะครับบ้านเราปัญหาของเราก็คือการลงทุนมันต่ำอันนี้ถามว่าการลงทุนมันต่ำเนี่ยเราจะได้ยินปัญหาคำหนึ่งเป็นประโยคประจำนะครับว่าประเทศไทยมีปัญหาเชิงโครงสร้างปัญหาเชิงโครงสร้างเราไล่มามีอะไรบ้างครับน้ำเรื่องที่1นะครับถนนหนทางเป็นเรื่องที่2พลังงานเป็นเรื่องที่3แต่พลังงานเนี่ยมันจะไม่อยู่ในส่วนที่รัฐจะต้องดูแลแต่ดูแลนโยบายเพราะอะไรฮะเพราะพลังงานไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมันเนี่ยดูแลโดยเอกชนอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะฮะเรื่องอื่นๆที่ปัญหาเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเรื่องที่ดินก็เป็นเรื่องนโยบายไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาก็มีงบประมาณในครั้งนี้ก็ส่วนใหญ่อยู่งบประมาณปกติอยู่แล้วนะครับดังนั้นถามว่าการแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างครั้งนี้นะครับก็นำไปสู่ทำให้ประเทศไทยมีความน่าสนใจที่นักลงทุนอยากจะลงทุนมากขึ้นเกิดความมั่นใจมากขึ้นเมื่อเกิดความมั่นใจขึ้นการลงทุนมาเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเพราะว่าเรารู้ว่าการลงทุนที่ดีและมีผลการลงทุนต่อเนื่องเพราะมีความเชื่อมั่นนะอันนั้นจะเป็นตัวกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆระยะยาวครับสำหรับงบอันนี้เนี่ยคงรู้อยู่แล้วต้องเป็นไปตามงบกลางนะครับเป็นไปตามงบกลางที่เรามีอยู่ตรงนี้เราจะต้องผูกพันให้ได้ภายใน30 กันยายน 2568แล้วก็ใช้ไม่เกินปีหนึ่ง
แน่นอนครับมันไม่ได้จบแค่นี้นะครับเราคงต้องมานั่งดูงบปี68ด้วยว่าจะปรับยังไงเพราะมันจะมีงบกลางอยู่แล้วปี2570 71เนี่ยเราจะใช้แนวทางนี้มานั่งดูเลยทำอย่างจริงจังนะครับเพื่อจะดึงการลงทุนมาให้ได้คือถ้าทำได้หมดสัก150,000เนี่ยจะดีขึ้นประมาณสัก 0.5 ถึง 0.6 แต่ถ้าทำประมาณ110,000 กว่าล้านก็ได้ประมาณสัก 0.4 ถึง 0.5 นะครับซึ่งตรงเนี้ยเราหักไอ้สิ่งที่เราเคยบวกเอาไว้แล้วตอนที่จะใช้เงินเนี่ย1ก็จะเหลือประมาณสัก 0.4 ครับขอบคุณนะครับโอเคครับขอบคุณนะครับแล้วรู้รายละเอียดอีกทีวันอังคารหน้าแล้วกันตอนที่ครม.อนุมัติครับ